เมื่องบไตรมาส 4 ของกลุ่มแบงก์ตอนนี้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแบบนี้หุ้นกลุ่มแบงก์ตัวไหนมันจะน่าลงทุนอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับอย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปครับว่าปัจจุบันนี้ครับตอนนี้งบกลุ่มธนาคารนะครับ Q4 ได้ทยอยออกมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาตีแผ่กันให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยงบที่มันออกมาเนี่ยแล้วหุ้นกลุ่มธนาคารตัวไหนมันดูน่าสนใจหรือว่าน่าลงทุนกันอยู่บ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์ตรงนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและแน่นอนครับตอนนี้ผมมีข่าวดีนะครับที่อยากจะมาแชร์หรือประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้กันด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยครับผมมีทำกลุ่มที่เกี่ยวกับการคัดหุ้นพูดเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราจะมีกลุ่ม LINE ด้วยแล้วเราจะพบเจอกันนะครับในช่องทาง Zoom นะครับสัปดาห์ละ1วันนะครับทุกๆวันพุธช่วงเวลาประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ผมตั้งชื่อว่าห้องลับนักลงทุนนะครับถ้าคุณนะครับเป็น1คนนะครับที่อยากจะเข้าร่วมในกลุ่มนี้สามารถสมัครเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับซึ่งเราจะมีคอนเทนต์ดีๆที่เรียกได้ว่าเจอกันช่องทาง Zoom แล้วถามตอบกันสดๆตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าการทำห้องลับนักลงทุนตรงนี้เราทำกันจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับคุณสามารถสมัครเข้ามาจอยกันได้ด้วยเช่นเดียวกันสมัครครั้งเดียวอยู่ด้วยกันยาวๆถึงสิ้นปีเลยนะครับแต่ถ้าคุณเป็น1คนที่เรียกได้ว่าเฮ้ยคุณไม่แน่ใจเนาะว่าคุณจะสามารถเข้ามาเรียนได้ตลอดจนถึงสิ้นปีหรือเปล่าคุณสามารถเข้ามาจอยครับสมัครเป็น Membership ในช่อง Bond Happiness Investor ตรงนี้ได้ด้วยซึ่งค่าสมัครเพียงแค่200 บาทแล้วคุณจะได้เรียนรู้คอนเทนต์ดีๆแบบเดียวกันกับห้องลับนักลงทุนแต่ต้องบอกว่าการเรียนรู้ตรงนั้นจะเป็นในลักษณะของคลิปวิดีโอเป็นหลักนะครับผมและการเรียนรู้ในคลิปวิดีโอตรงนั้นครับก็จะถูกอัดจากห้องลับนักลงทุนมาแล้วก็เอามาแชร์ใน Membership ตรงนี้ค่าสมัครเพียงแค่200 บาทต่อเดือนเดือนไหนคุณอยากจะเรียนเดือนไหนไม่อยากจะเรียนก็แล้วแต่คุณเลยเชื่อครับถ้าคุณเอาความรู้ที่เรียนจากใน Membership นะครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่จะไม่มีในที่ไหนแต่มาจากห้องลับนักลงทุนแล้วเอาไปปรับใช้ชีวิตของคุณในด้านการเงินหรือการลงทุนผมบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนถ้าสนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับที่ Membership ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ Description ก็แล้วกันนะครับผมเลือกได้2รูปแบบเลยนะว่าจะเข้ามาที่ห้องลับนักลงทุนหรือจะเข้ามาที่ห้องเรียนวงในก็แล้วแต่คุณเลยนะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและอย่างที่ได้พูดกันเมื่อตอนต้นคลิปครับว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันนะว่าในมุมมองส่วนตัวของผมงบ Q4 ของกลุ่มธนาคารที่มันได้ออกมาแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้หุ้นตัวไหนดูเหมือนว่ามันจะน่าลงทุนกันอยู่บ้างนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันตรงนี้กันแต่ต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้นไทยนะครับหรือหุ้นรายตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยโอเคตอนนี้ครับผมเปิดในส่วนของไฟล์ Excel ที่ผมแชร์ขึ้นมาตอนนี้อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะได้พูดถึงเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มธนาคารที่ผมแมปปิ้งขึ้นมาเนาะ11บริษัทตรงนี้นะครับก็จะไล่ตั้งแต่ BBL LHFG ก็คือ Land and House นะครับแล้วก็ TCAP ก็คือธนาคารธนชาติ TTB เนี่ยก็คือเป็นธนาคารไทยธนชาติที่ควบรวมกันเนาะแล้วก็ KBank ก็คือกสิกรไทย SCB นะครับก็ไทยพาณิชย์ KTB กรุงไทย เบคือกรุงศรีนะครับ Tisco ก็คือธนาคาร Tisco KKP ก็คือเกียรตินาคินแล้วก็ CIMB นั่นเองซึ่งงบตรงนี้นะครับในช่อง C เนี่ยคือปี2565ที่เป็นตัวเลขของกำไรสุทธินะครับของแต่ละบริษัทนะครับซึ่งต้องบอกว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยถ้ารวมๆกันในปี2565นะครับเขาทำกำไรได้ทุกบริษัทรวมกันอยู่ที่ประมาณ200,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวเลข2566เนี่ยผมก็มีการทำการ expectation ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยต้องบอกว่าตัวเลขบางตัวเนี่ยมันจะเป็นงบ9เดือนก่อนเนาะอย่างในที่นี้เนี่ยจะเห็นว่า BBL เนี่ยมีตัวเลขงบ9เดือนที่ 32,772 ล้านแล้วผมก็จับหาร3แล้วก็คูณ4ก็คาดว่า1ปีเนี่ยน่าจะได้กำไรประมาณเท่านี้ซึ่งตัวเลขของ CY 2566 expect ก็คือตัวเลขที่เป็นการคาดการณ์เนาะส่วนตัวของผมนะครับก็จับ9เดือนนะครับทำให้มาเป็น1ปีก็คือหาร3แล้วก็คูณ4เข้าไปก็จะได้ตัวเลขออกมาลักษณะ
ตามนี้นะครับส่วนตัวเลขจริงที่เกิดขึ้นนะครับคุณจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย11ธนาคารจะมีประกาศมาแล้ว9ธนาคารนะครับมี2ธนาคารที่ยังไม่ได้ประกาศก็คือ TCAP นะครับแล้วก็ KKP นะครับ2บริษัทนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับสำหรับตัวงบจริงๆเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้างครับตัวเลข actual จริงหรือของจริงนะครับของ BBL นะครับก็จะออกมาที่ 41,000 ล้านจะเห็นว่าต่ำกว่าคาดการณ์เล็กน้อยประมาณ 2,000 ล้านนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับแม้มันจะต่ำกว่าแต่ตัวเลขเนี่ยมันก็จะถือว่าอยู่ใกล้ๆเคียงกันเนาะประมาณ 40,000 ล้านที่ผมประมาณการเอาไว้ก็ถือว่ายังโอเคนะแล้วตัวเลขเปอร์เซ็นต์ YOY ตัวนี้คือหมายความว่าไงครับหมายความว่าตัวเลข actual จริงหรือตัวเลขประมาณการที่เรามีข้อมูลเนาะเทียบกับปีก่อนเติบโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เราจะเห็นชัดเจนนะว่า BBL มีการเติบโตขึ้น 42%กันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณซื้อวันนี้นะครับคุณจะได้ปันผลอยู่ประมาณ 3.11%ในขณะที่ PE นะครับในปัจจุบันของหุ้น BBL อยู่ที่ 6.84 เท่านั่นเองนะครับก็ต้องถือว่าหุ้นตัวนี้ก็ค่อนข้างถูกอยู่เช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าการเรียงลำดับตรงนี้ผมเรียงจากตัวเลขเปอร์เซ็นต์ YOY ก็คือการเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะว่าตัวไหนเติบโตสูงตัวไหนเติบโตต่ำเรียงลงมาลักษณะแบบนี้เนาะอันดับ2ก็เลยได้ออกมาเป็นบริษัท LHFG ก็คือ Land and House นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าตัวเลข expectation ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2,300 ล้านนะครับจากเดิมปี2565เนี่ยทำได้ประมาณ 1,500 ล้านส่วน 2566เนี่ยออกมาของจริงอยู่ที่ประมาณ 2,100 ล้านก็จะเห็นว่าผมมีการไฮไลต์สีเหลืองเพราะว่ามันต่ำกว่าคาดการณ์เล็กน้อยนั่นเองนะครับซึ่งการคาดการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันก็ยังอยู่ในหลักประมาณ 2,000 ล้านเกิดขึ้นนั่นเองผมก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไรก็ยังถือว่าผ่านเกณฑ์เบื้องต้นอยู่นะครับแล้วก็มีการเติบโตขึ้นประมาณ 32% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับบริษัทที่3นะครับจะเป็นบริษัท TCAP นะครับหรือว่าธนาคารธนชาตินั่นเองนะครับซึ่งตัวเลข expectation ที่ผมประมาณการไว้จะอยู่ประมาณ 6,800 ล้านนะครับซึ่ง 6,800 ล้านเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลข actual จริงหรือของจริงยังไม่ประกาศออกมาผมเลยใช้ตัวเลข YOY ตรงนี้มาจาก expectation นะครับเทียบกับปีที่แล้วก็จะเห็นว่ามีการเติบโตขึ้นโดยประมาณนะถ้ามันออกมาตามตัวเลขนี้จริงนะครับอยู่ที่ประมาณ 32%กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะในขณะที่ตัว TTB นะครับหรือธนาคารทหารไทยธนชาติตัวนี้นะครับก็ expectation ของผมประมาณ 18,000 ล้านนะครับแล้วก็ของจริงออกมาอยู่ที่ 18,400 ล้านจะเห็นว่ามากกว่าแผนที่วางไว้ประมาณ 300 ล้านนะผมเลยไฮไลต์เป็นสีเขียวเพราะถือว่ามันมากกว่านั่นเองทำได้ตามเป้านะครับแล้วก็มีการเติบโตขึ้นประมาณ 30%เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับที่ 14,000 ล้านนะครับ KBank หรือกสิกรไทยนะผมประมาณการไว้ประมาณ 44,000 ล้านสำหรับปีนี้แต่เขาทำออกมาได้จริงประมาณ 42,000 ล้านนะครับต่ำกว่าตัวเลขประมาณการเล็กน้อยประมาณ 2,000 ล้านใช่ไหมแต่หลักมันก็ยังถือว่า 40,000 ล้านกับ 40,000 ล้านมันก็ยังใกล้เคียงกันในมุมมองส่วนตัวของผมก็เลยไฮไลต์เป็นสีเหลืองก็ถือว่าไม่ได้ทำได้แย่นะก็ถือว่าใกล้ๆตัวเลขประมาณการนั่นเองก็มีการเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วประมาณ 18.5% นะครับในขณะที่ SCB นะครับหรือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็ผมประมาณการไว้ 43,300 ล้านนะครับออกมาจริงคือ 43,500 ล้านนะครับก็ถือว่าทำได้ดีกว่าคาดการณ์เล็กน้อยนะประมาณ 200 ล้านก็เลยไฮไลต์เป็นสีเขียวการเติบโตที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็คือประมาณ 15.9%นะครับในขณะที่ธนาคารกรุงไทยนะครับตัวเลขประมาณการของผมคือ 4,600 ล้านนะครับแต่ของจริงออกมาแค่ 36,600 ล้านนะครับตัวเลขตัวนี้ต้องบอกว่าต่ำกว่าประมาณการไม่พอแต่ตัวเลขต่างกันแบบเปลี่ยนหลักเลยนะจาก 40,000 มาเป็น 36,000 ผมถือว่าตรงนี้ไม่ค่อยโอเคสำหรับผมเท่าไรผมเลยทำการไฮไลต์เป็นสีส้มนะครับสำหรับกำไรที่มันออกมาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ YOY ตรงนี้ก็ 8.66% ผมก็เลยรู้สึกว่าบริษัทนี้ผมเฉยๆนะมันดีตรงที่มันก็ยังเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่ด้วยความที่ตัวเลขมันต่ำกว่าประมาณการและต่ำแบบเปลี่ยนหลักด้วยผมก็เลยไฮไลต์เป็นสีเหลืองว่าผมเลยเฉยๆนะครับยังไม่ได้แบบอยากจะลงทุนสักเท่าไรในเบื้องต้นนะเฉพาะตัว YOY ตรงนี้นะครับและแน่นอนที่สุดครับพอผมเฉยๆแล้วตัวเลขมันก็ต่ำกว่าประมาณการตรงนี้ด้วยผมก็เลยไปไฮไลต์ชื่อด้านหน้าตรงนี้เป็นสีส้มด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือยังไม่สนใจว่าอย่างนั้นเลยนะครับในขณะที่ตัวกรุงศรีนะครับเขา expectation ประมาณ 33,500 ล้านแต่ทำได้ต่ำกว่าคาดอยู่ประมาณ600ล้านเนาะคือได้ออกมา 32,900 ล้านซึ่งตรงนี้ยังถือว่าหลักเดียวกันเนาะ 30,000 ล้านโดยประมาณผมก็เลยไฮไลต์เป็นสีเหลืองนะครับไม่ใช่สีส้มแล้วก็มีการเติบโตขึ้นประมาณ 7% ก็เลยยังไฮไลต์เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับในขณะที่ตัว Tisco ตรงนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Tisco เนี่ยก็ผมประมาณการไว้ 7,300 ล้านของจริงก็ออกมาประมาณ 7,300 ล้านนะครับแต่จะเห็นว่าต่ำกว่าอยู่ประมาณ 60 ล้านเท่านั้นเองนะครับเลยไฮไลท์เป็นสีเหลืองกันไปแล้วก็เปอร์เซ็นต์ YOY ตรงนี้ก็เติบโตขึ้นประมาณ 1% นะครับก็ยังถือว่าโตอยู่นะเลยยังไฮไลต์เป็นสีเขียวอยู่
นั่นเองนะครับในขณะที่ตัว KKP นะครับก็ต้องบอกว่าผมประมาณการเอาไว้ที่ 6,300 ล้านนะครับจะเห็นว่าตัวเลข 6,300 ล้านตรงนี้จะต่ำกว่าปี 2565 ตั้งแต่ expectation เลยก็ต้องรองบจริงนะว่ายังไงเนาะซึ่งแน่นอนครับถ้าเอาตัวเลขประมาณการมาคำนวณก็จะเห็นว่าติดลบ 16% กันเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่างบ 9 เดือนเขาทำได้แค่ 4,800 ล้านเท่านั้นเองตรงนี้ก็ต้องมาคอยจับตามองซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดใครถือ KKP อยู่เนี่ยคุณอาจจะต้องตัดสินใจนะว่างบที่มันต่ำลงตรงเนี้ยคุณจะยังตัดสินใจถือครองอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าส่วนตัวผมมองอย่างนี้ปุ๊บผมก็คัตลอสก่อนเลยนะถ้าเกิดสมมุติผมใช้ตัวเลข expectation เป็นประมาณการตรงนี้ครับตามแพลนตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้น KKP ผมก็จะไฮไลท์สีส้มว่าไม่น่าลงทุนสำหรับผมในตอนนี้สักเท่าไหร่รอให้แบบงบออกมาสวยกว่านี้ก่อนอาจจะค่อยตัดสินใจอีกทีก็เป็นไปได้ CIMB ผมประมาณการไว้ 2,300 ล้านก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันน้อยกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับซึ่งตัวเลขของจริงออกมาแย่กว่านั้นอีกครับคือออกมาแค่ 1,600 ล้านเท่านั้นซึ่งติดลบไป 44% กันเลยผมก็เลยมองภาพว่าตัว CIMB ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยากลงทุนในตอนนี้สักเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้มี3บริษัทแล้วนะคือ KTB นะครับ KKP แล้วก็ CIMB ซึ่ง KKP กับ CIMB ผมตัดสินใจยังไม่ลงทุนเพราะตอนนี้เขาติดลบอยู่นะก็คือกำไรมันดร็อปลงเนาะแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะแบบไม่สามารถลงทุนได้นะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับเพราะบางคนอาจจะแฮปปีว่าเฮ้ยปันผลตั้ง 6.7% นะ PE 6 เท่านั้นตรงนี้คุณก็ต้องไปชั่งน้ำหนักกันดูแต่ KTB ในตอนนี้เนี่ยที่ผมมองคือตัวเลขมันดร็อปลงแบบเปลี่ยนหลักอะนะผมก็เลยรู้สึกว่าผมเฉยๆขอไปหาผู้แข็งแกร่งน่าจะดีกว่าแต่ตัวเลขออกมาเนี่ยถ้าเราเอาตัวเลขที่งบประกาศออกมาแล้วเนาะส่วนบริษัทที่ยังไม่ประกาศผมใช้ตัวเลขที่เป็น expectation เข้าไปคำนวณก็จะพบเจอว่าหุ้นกลุ่มธนาคารปีนี้นะครับกำไรสุทธิจะอยู่ประมาณตีเลขกลมๆนะประมาณ 240,000 ล้านกันเลยทีเดียวก็จะถือว่าเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ประมาณ 16% กันเลยนะโอ้โฮกลุ่มธนาคารเติบโตอย่างแน่นอนนะเพราะแน่นอนครับดอกเบี้ยแนวโน้มมันสูงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะว่าถ้าผมดูตอนนี้เนี่ยผมจะเห็นว่าบริษัทที่ดูน่าสนใจนะครับถ้าเป็นผมก็จะไล่จาก BBL LHFG ไล่มาทีละตัวในลักษณะแบบนี้เลยเนาะแต่เวลาผมเลือกเนี่ยผมก็จะพยายามเลือกแค่3หรือ4บริษัทในการลงทุนนะครับเราลองมาดู BBL กันหน่อยดีกว่านะครับในส่วนของ BBL ตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 144.50 สตางค์นะครับซึ่งพอผมมาดูงบการเงินเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเครายได้เนี่ยเขาก็ไปได้สวยเนาะคือแบบแนวโน้มมันไม่ใช่แบบขึ้นๆลงๆนึกออกเปล่ากำไรสุทธิของเขามีร่วงลงมาตอนโควิดเนาะแล้วก็เริ่มพลิกตัวขึ้นตอน64ก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่65เนี่ย 29,000 ล้านก็คือแนวโน้มเติบโตกลับมาดีขึ้นตอนนี้เนี่ยตัวเลขถือว่าดีกว่านะครับถ้าเกิดกำไรจากที่ตะกี้เราคุยกันเนาะว่ากำไรสุทธิเนี่ยเขาได้มาปีนี้ 41,000 ล้านก็จะถือว่าดีกว่าก่อนโควิดด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีเลยนะครับในขณะเดียวกันครับตัวเลข Price to Book Value ที่ผมมองเห็นเขาวิ่งอยู่ประมาณ 0.5 อยู่แถวๆนี้มาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็ปันผลตอนนี้ 3.11% ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ตัวเลข PE เขาในปัจจุบันก็ถือว่าถูกที่สุดในประวัติการ 5 ปีที่ผ่านมาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยลองเข้ามาดูที่กราฟนะกราฟเนี่ยหนึ่งสิ่งที่ผมสังเกตเห็นสำหรับตัว BBL เนาะผมสังเกตเห็นว่าอะไรครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ตรงนี้คือเส้น EMA 200เนาะตัวกราฟของมันเนี่ยมีการร่วงลงมานะอยู่ใต้เส้น EMA 200แล้ว RSI เนี่ยอยู่แดน Oversold เช่นเดียวกันผมบอกเลยนะครับถ้าผมทำการเข้าซื้อที่จุดๆนี้นะครับผมจะได้เปรียบมากๆเพราะคุณจะเห็นนะครับว่ามันจะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนเพราะจุดเนี้ยมีจังหวะให้คุณเก็บอยู่2ไม้เนาะแล้วราคาหุ้นก็พุ่งสูงขึ้นเช่นเดียวกันช็อตนี้เช่นเดียวกันครับคุณจะเห็นนะว่าตรงนี้ครับอยู่ใต้ EMA 200 RSI ก็เป็น Oversold ด้วยเช่นเดียวกันถ้าได้เก็บคุณก็จะมีกำไรเกิดขึ้นแน่นอนนะครับช็อตนี้บางคนบอกมัน Oversold นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเส้นกราฟเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใต้ EMA 200เป็นผมอาจจะยังไม่เก็บนะส่วนที่ผมเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้ครับ RSI Oversold นะครับแล้วก็ตรงนี้อยู่ใต้ EMA 200ก็เป็นจังหวะในการเก็บเช่นเดียวกันบางคนบอกแล้วไอ้ที่โค้ดตีตรงนี้เนี่ยคืออะไรเหรอตรงนี้เนี่ยสัญญาณที่ผมเห็นชัดๆในปัจจุบันมันคือเกิดสภาวะของ bearish divergence นั่นเองทุกคนนี่ครับตรงนี้เกิด bearish divergence นะครับพอมันเกิด bearish divergence หมายความว่าตอนนี้เนี่ยยังไงหุ้นก็ต้องมีการร่วงลงอย่างแน่นอนนะครับหุ้นจะต้องเกิดการร่วงลงก่อนนะครับสักพักหนึ่งเลยซึ่งตอนนี้มันมีการร่วงลงจริงจากจุดสูงสุดที่มันวิ่งไปนะครับร่วงลงมันอยู่ประมาณ 17.71% ซึ่งถ้าเป็นผมจะรออะไรรู้ป่ะรอให้กราฟมันร่วงลงมาอีกสักพักหนึ่งก่อนพอร่วงลงมามันก็อยู่ใต้เส้น EMA 200เนาะแล้วก็รอ RSI จังหวะที่มัน oversold ถึงตอนนั้นค่อยเก็บ
ก็เป็นไปได้แปลว่า BBL ตัวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นคืออะไรผมจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าตัวหุ้น BBL ตัวนี้กำไรพุ่งสูงขึ้นแต่กราฟมันต่ำลงสำหรับผมอย่างเงี้ยน่าสนใจเพราะว่ากำไรถือว่าเติบโตขึ้นตั้ง 42%ปันผลได้ 3% ก็ไม่ได้แย่ PE ในปัจจุบันก็ต่ำที่สุดในประวัติการอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับและกราฟตอนนี้แนวโน้มก็ต่ำลงอยู่ด้วยอาจจะต้องตัดสินใจรอนะครับเพราะฉะนั้นเป็นผมจะรอ BBL ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจอยู่ด้วยนะครับผมตัวถัดไปคือ LHFG นะครับ LH Financial Group ตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณมาดูในส่วนของรายได้จะเห็นว่ารายได้เขาแทบไม่ไปไหนเลยนะไม่ได้มีการเติบโตขึ้นเลยเนาะตัวเลขที่โตขึ้นในปีนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีส่วนของกำไรที่โตขึ้นประมาณ 32% นะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วได้ 1,500 ซึ่งถ้าเกิดคุณดูตัวเลขกำไรแนวโน้มร่วงนะครับโควิดปีนี้ก็ยังโควิดแล้วก็เริ่มกลับมาดีดตัวขึ้นปี65เนาะแต่ปี66ปีนี้ก็ยัง 2,000 ล้านใช่ไหมจะเห็นว่าตัวเลขมันยังทรงๆพอๆกับโควิดนั่นเองซึ่งถ้าผมดูอย่างเงี้ยผมเปรียบเทียบกันรายได้ไม่ได้โตขึ้นกำไรเนี่ยตอนนี้มันเหมือนเพิ่งพลิกฟื้นกลับแต่ยังเท่ากับโควิดเท่านั้นก็ถ้าเราเปรียบเทียบกับ BBL เราก็จะรู้สึกว่า BBL ดูมีความแข็งแกร่งมากกว่าอย่างชัดเจนในขณะที่ price to book value คุณจะเห็นว่ามันวิ่งอยู่ประมาณเนี้ยครับ 0.5 ถึง 0.7 เท่าโดยประมาณไม่ได้ไปไหนเลยนะในช่วง5ปีที่ผ่านมาส่วน PE ตอนนี้10เท่านะครับซึ่ง10เท่าเนี่ยถามว่าในช่วง5ปีที่ผ่านมามันเคยถูกที่8เท่านะเห็นเปล่าราคามันเคยถูกนะครับในขณะเดียวกันผมรู้สึกว่าผมไม่สนใจหุ้นตัวนี้ด้วยเหตุผลคือปันผลตอนนี้ 1% เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสำหรับ LHFG ผมก็เลยรู้สึกว่าผมเฉยๆมากๆไม่ดูกราฟเลยนะครับผมนี่ครับปันผล 1% ก็เลยรู้สึกว่าข้ามไปก่อนดีกว่านะแล้วก็ PE เขาก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ถูกเนาะยิ่งถ้าคุณไปเทียบกับ BBL คุณก็จะเห็นชัดเจนนะว่าโอ้โฮ BBL ดูดีกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น LHFG ผมเลยไฮไลท์สีส้มนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดู TCAP ครับที่เติบโตขึ้น 32% โดยต้องใช้เทียบกับตัวเลข expectation นะครับก็ลองมาดูกันนะครับนี่ครับ TCAP หรือทุนธนชาตนะบริษัททุนธนชาติรายได้ของเขา 8,400 8,800 16,000 15,000 13,000จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยดูสวยนะผมถือว่าไม่ได้แย่เลยนะปีนี้เนี่ยรายได้เนี่ยถ้าหาร4ก็จะสักประมาณก็น่าจะบวกอีก 3,000 ดูทรงแล้วรายได้น่าจะอยู่ใกล้ๆปี64โดยประมาณนะครับส่วนกำไร 10,000 ล้านโควิดร่วงลง 6,600 ล้านหลังโควิด1ปี 5,200 ล้าน65ก็ร่วงลงปีนี้เนี่ยแนวโน้มมีโอกาสดีดตัวขึ้นมาเนาะก็ต้องมาดูกันนะว่าเขาจะสามารถทำได้ดีขนาดไหนซึ่งถ้าเกิดผมมองคร่าวๆเนี่ยตอนนี้ตัวเลข expectation ของผมมันบอกว่าน่าจะได้สักประมาณไม่เกิน 7,000 ล้านถ้าไม่เกิน 7,000 ล้านก็จะอยู่ประมาณแถวๆโควิดซึ่งจะเห็นว่าตัวนี้ก็จะดูไม่ต่างกับ LHFG สักเท่าไรเนาะทรงของมันถ้าเทียบกับ BBL ก็จะดูดีกว่านั่นเองนะในขณะที่ตัวเลข price to book value เนี่ยเขาวิ่งอยู่ 0.58 ถึง 0.76 ตอนนี้ถือว่าแพงที่สุดเลยในประวัติการนะครับขณะที่ PE ก็สะท้อนออกมานะครับ 3.48 9.42 7.55 8.3 8.51 ไม่ได้ถูกที่สุดเลยนะในตอนนี้ไม่ได้ถูกที่สุด price to book แพงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันแค่ความโชคดีคือซื้อหุ้นตัวนี้ได้ปันผล 6.1% นั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นภาพว่ามันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะแต่หนึ่งสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับตอนนี้กราฟวิ่งเหนือ EMA 200เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า TCAP เราก็เลยคิดว่าข้ามไปก่อนคืออย่างที่บอกข้อดีของมันคือปันผลมันเยอะไง 6.11% มันอาจจะดึงดูดให้ใครต่อใครหลายคนแต่ว่าการซื้อตอนนี้ราคาที่คุณได้จะถือว่าไม่ได้ถูกเลยนะครับเราลองมาดูในส่วนของ TTB ที่เติบโตขึ้น 30% ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของ TTB ครับถ้าผมดูรายได้นะครับก็จะพบเจอนะครับ 52,000 89,000 80,000 81,000 69,000ก็ดูทรงแล้วเนี่ยรายได้น่าจะตีไปประมาณ 89,000ก็คือใกล้ๆใกล้ๆกันไม่ได้โตมากมายเนาะแต่กำไรที่เกิดขึ้นครับ 7,200 10,000 14,000 14,000กำไรโตขึ้นตลอดทุกปีนะโอ้โฮอันนี้ดูดีมากๆเลยนะถือว่าจากโควิดไม่มีผลอะไรกับเขาเลยนะครับตัวเลข price to book value ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง 0.51 0.68 0.64 0.72 0.73 ตอนนี้ถือว่าแพงที่สุดนะครับสำหรับตัว price to book value ในขณะที่ PE เนี่ยก็ถือว่า 9.41 9.41 ตรงนี้ก็ถือว่า PE ยังบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกเนาะไม่ได้แพงจนเกินไปแต่ถ้าเกิดคุณมาดูระหว่าง PE กับ PBV จะมีการ conflict กันอยู่เนาะก็ต้องดูแหละว่าคุณจะซื้อเทียบกับเจ้าของที่ 0.7 เท่าตรงนี้มันก็ยังถูกนะแต่ว่าก็ยังถือว่าแพงที่สุดในสภาวะปัจจุบันในขณะที่ตัว PE ก็บอกว่าตอนนี้มันอยู่กลางๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ต่ำในช่วง5ปีที่ผ่านมาซื้อตอนนี้ได้ปันผล 4.3% ก็ถือว่าดึงดูดระดับหนึ่งทำให้ใครต่อใครอาจจะอยากตัดสินใจเข้าซื้อก็เป็นไปได้เนาะซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณมาดูกราฟ TTB คุณจะเห็นว่าเฮ้ยกราฟดูสวยนะอยู่ใต้ EMA 200ด้วยเช่นเดียวกันแต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญคือบางคนอาจจะอยากตัดสินใจซื้อตรงนี้แต่คุณอย่าลืมครับจุดที่คุณควรจะเข้าซื้อมันอยู่แถวๆนี้ต่างหากครับเพราะ RSI Oversold แถวๆนี้ทุกคนเห็นไหมตรงนี้จะทำให้คุณได้เปรียบนะครับแล้วในตอนนี้เนี่ยบางคนบอกโอ้โฮถ้าอย่างงั้นฉันก็ต้องรอย่อใช่ครับในมุมมองส่วนตัวผมเป็นผมจะรอย่อดีกว่าเพราะถ้าคุณซื้อตอนนี้มันอาจจะขึ้นได้นะแต่มันก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่ด้วย
เช่นเดียวกันเพราะคุณก็ต้องไม่ลืมนะว่าจากจุดข้างล่างสุดตรงเนี้ยมันดีดตัวขึ้นมานะครับสูงๆตรงนี้200%แล้วนะครับทุกคนซึ่งแปลว่าถ้าคุณซื้อตอนนี้คุณก็จะมีแบกรับความเสี่ยงตรงนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับผมดังนั้นตัว TTB ผมเลยไฮไลต์สีส้มครับว่าไว้ก่อนครับไม่รีบร้อนแม้ตรงนี้จะดูดีนะไม่ได้แพงจนเกินไปอยู่กลางๆเรียกว่าอยู่กลางๆนะเราลองมาดูในส่วนของ KBank ที่โตขึ้น 18.5% บ้างนี่ครับ KBank หรือธนาคารกสิกรไทยนะครับแน่นอนครับในส่วนของรายได้นะครับ185,000 170,000นะครับ250,000 270,000 220,000นะครับถ้าดูทรงแล้วปีนี้อาจจะได้สัก290,000โอ้แนวโน้มโตขึ้นนะหลังโควิดมาโตขึ้นตลอดเลยมาดูกำไรดีกว่าครับ38,000 29,000รับผลกระทบโควิดตรงนี้กลับมาที่ประมาณโควิด35,000ทรงๆเนาะแล้วก็33,000ปีนี้ expectation น่าจะ44,000ใช่ไหมแต่ว่าของจริงออกมาที่42,000ก็ถือว่าใกล้ๆเคียงกับที่คาดเอาไว้นั่นเองก็ถือว่าทำได้ดีนะถือว่ายังทำได้ดีอยู่เนาะก็ถือว่าแนวโน้มเติบโตขึ้นมากกว่าตอนโควิดตัวนี้จะคล้ายๆตัว BBL เนาะแต่ BBL อาจจะภาษีดีกว่านะครับมาดูในส่วนของ PBV บ้างครับ PBV ตอนนี้เนี่ย5ปีที่ผ่านมาปัจจุบันถือว่าถูกที่สุดในช่วง5ปีที่ผ่านมานะครับตัวเลข PE ตอนนี้ไม่ได้บอกว่าถูกที่สุดแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ถูกคือประมาณ8เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้ซึ่งหุ้นตัวนี้เป็นผมอาจจะใช้เกณฑ์ PBV เข้ามาประกอบก็เป็นไปได้แล้วถ้าซื้อตอนนี้ได้ปันผล 3.19% ก็ดูเหมือนว่าพอๆกับตัว BBL กันเลยนะครับเราลองมาดูในส่วนของทรงกราฟกันนิดหนึ่งนะว่าทรงกราฟเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างจะเห็นว่าตอนนี้ทรงกราฟอยู่ใต้ EMA 200เนาะก็ดูสวยเนาะแต่แน่นอนครับถ้าเป็นผมนะผมก็จะพบเจอครับว่าจุดที่ควรซื้อมันอยู่แถวๆนี้ต่างหากนึกออกเปล่าดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างต่ำเนาะถ้าคุณซื้อตอนนี้คุณอาจจะมีความเสี่ยงนิดหน่อยเป็นผมจะรอให้มันย่อตัวลงมาอีกนิดหนึ่งแล้ว RSI เนี่ยเข้าแดน Oversold อาจจะทำให้คุณได้เปรียบมากกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยเถียงไม่ได้เลยนะว่าราคามันเคยขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับที่ประมาณ180%ก็ถือว่าโหดอยู่เนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยจาก180%ที่ขึ้นไปมันก็เกิดการย่อตัวลงมาอยู่ประมาณ30%เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะถือเลยอันนี้ก็ไปตัดสินใจชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วก็ต้องแบกรับความเสี่ยงด้วยตัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับผม KBank ผมถือว่าผมพิจารณาอยู่ใน watch list รอนะครับยังไม่ได้ซื้อนะแต่ต้องรอคือต้องบอกก่อนว่าไอ้หุ้นพวกเนี้ยที่ผมไฮไลท์เขียวคือเรารอได้ไม่ต้องรีบร้อนแค่รอให้เป็นเย็นให้พอคราวนี้มาดูในส่วนของ SCB กันบ้างครับเติบโตขึ้น 15.9% นะครับในปีนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าหุ้นที่มีจังหวะให้เราเข้าซื้อจะไปทางหุ้นกลุ่มแบงก์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะตอนนี้นะครับก็ SCB ครับรายได้ตรงนี้ครับ170,000นะปีนี้160,000น่าจะโตขึ้นกว่าปีที่แล้วกำไรสุทธิ 37,000ของปีก่อนเนาะแล้วก็ปีนี้เนี่ยทำได้จริงประมาณ 43,000นะครับก็สูงกว่าคาดการณ์เล็กน้อยนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับแบงก์สีม่วงตรงนี้นะครับในส่วนของ price to book value ตอนนี้ 0.76 เท่าไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ก็ถือว่าถูกที่สุดในช่วง3ปีที่ผ่านมา PE 8.91 ก็ถือว่าไม่ได้ถูกหรือว่าไม่ได้แพงจนเกินไปแต่ข้อดีข้อหนึ่งคือซื้อวันนี้ได้ปันผล 6.37% กันเลยนะครับถือว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่ได้จัดว่ามีที่ติสักเท่าไรซึ่งแน่นอนครับจุดที่คุณควรจะเข้าซื้อ SCB จริงๆเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับทุกคนเพราะว่า RSI มันก็จะเข้าแดน Oversold อยู่ด้วยนะครับแล้วก็อยู่ใต้เส้น EMA 200โดยประมาณจุดปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่า EMA 200จริงแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าคุณซื้อตอนนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรับความเสี่ยงตรงนี้ได้คุณก็ไปตัดสินใจนะครับจะจัดการเข้าซื้อก็แล้วแต่คุณนะครับเพราะผมก็จะให้คุณดูข้อมูลตรงนี้ครับว่าจริงๆมันเกิดการดีดตัวขึ้นไปประมาณ145%แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับจากจุดสูงสุด145%ตรงนี้เกิดการร่วงลงมานะครับต่ำๆราวๆนี้นะครับร่วงลงมา37%แล้วก็เริ่มยกตัวขึ้นไปนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไปชั่งน้ำหนักดีๆนะครับว่าคุณจะรอย่อก่อนหรือคุณจะตัดสินใจเอาวะเก็บติดไม้ติดนวมไปก่อนสักไม้หนึ่งอันนี้ตัดสินใจกันได้เลยนะครับไม่มีถูกหรือผิดนะครับอยู่ที่ตัวของคุณเองเนาะแต่แน่นอนครับถ้าเป็นผมอาจจะเก็บ SCB นะครับเข้า watch list อีกตัวนะว่าก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะอย่าง KTB เนี่ยเมื่อสักครู่ผมบอกว่ามันต่ำกว่าคาดเพราะต่ำกว่าคาดปุ๊บผมไม่ต้องดูอะไรต่อเลยนะครับก็ข้ามไปเลยนะครับแต่บางคนบอกเฮ้ยจริงเหรอโค้ชก็ถ้าคุณไม่เชื่อผมก็ให้คุณดูในส่วนของกราฟก็ได้นะส่วนของกราฟ KTB คุณจะเห็นชัดเจนครับอยู่เหนือ EMA 200แล้วพออยู่เหนือ EMA 200ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ค่อยสนใจหุ้นตัวนี้แล้วนั่นเองนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย KTB ผมก็เลยไฮไลท์เป็นสีส้มว่าผมไม่ได้สนใจนะครับลองมาดูในส่วนของเบกันบ้างนะครับคือต่ำกว่าคาดเล็กน้อยจริงๆมันก็คือทรงๆกันหลักเดียวกันโตขึ้น 7.2% เราก็เริ่มจากไล่ดูงบกันก่อนเลยว่าคร่าวๆครับคุณไม่ต้องละเอียดก็ได้นะครับแค่แบบมองคร่าวๆแล้วจับจุดความเสี่ยงให้ได้แค่นั้นก็พอแล้วแล้วมองดูครับว่า
ภาพของงบแล้วก็ส่วนของกราฟเนี่ยโดยรวมมันเป็นแบบไหนยังไงเนาะตรงนี้ 150,000 โดยประมาณ 142,000 134,000 139,000 126,000 ตรงนี้น่าจะสัก 160,000 ถ้า 160,000 ได้เนี่ยก็จะถือว่าโตกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาคือรายได้เขาค่อนข้างทรงๆไม่ค่อยไปไหนกำไรล่ะ 32,000 โควิดเหลือ 23,000 นะครับแล้วก็ดีดขึ้นไป 34,000 แล้วก็ 30,000 นะครับคือขึ้นๆลงๆอยู่เหมือนกันนะตัวเบ 25,000 ซึ่งตัวเลขที่ออกมาตอนนี้นะครับส่วนของเบเนี่ยเขาวิ่งได้ประมาณ 33,000 ล้านโดยประมาณก็ถือว่าทรงๆเนาะไม่ได้โตมากมายก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับแค่ไม่ได้แย่จนเกินไปในขณะที่ PBV เป็นยังไงบ้างครับ PBV ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำที่สุดเลยนะ 0.56 เท่าต่ำที่สุดในช่วง 5 ปี PE ก็ถือว่าต่ำที่สุดในช่วง 5 ปีเช่นเดียวกันซื้อตอนนี้ได้ 3% สลัดปันผลก็ดูเหมือนว่าแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะแบบทรงเดียวกันเลยนะปันผลใกล้ๆกันเรามาดูในส่วนของกราฟกันบ้างดีกว่าว่าเอ๊ะแล้วกราฟเนี่ยมันแสดงอะไรบ้างตอนนี้กราฟจะเห็นว่าอยู่ใต้ EMA 200เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครจะซื้อจริงๆเนี่ยจริงๆคุณควรจะเข้าซื้อแถวๆช่วงนี้ซึ่งช่วงนี้มันจะเป็นช่วงแถวๆใกล้ๆโควิดเนาะแล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดการดีดตัวขึ้นมาครับจากช่วงแถวๆโควิดเนาะดีดขึ้นมาถึงแถวประมาณนี้ก็คือขึ้นมา 126% ซึ่งถ้าเป็นผมถามว่าผมจะทำยังไงผมอาจจะเก็บเข้า watch list ครับแล้วก็รออะไรอะรอให้มันเกิดการย่อตัวลงมาอีกเล็กน้อยแล้วค่อยไปตัดสินใจเข้าซื้อก็ได้แต่ถ้าใครใจร้อนคุณอยากจะเก็บเลยอันนี้ก็แล้วแต่คุณดังนั้นส่วนของเบผมก็ถือว่าเก็บเข้า watch list ได้นะตอนที่จะเห็นว่าตัวที่เก็บเข้า watch list ได้ของผมมีแค่4ตัวเท่านั้นเองแล้ว Tisco ล่ะ Tisco บอกเฮ้ยมันก็ทรงๆแต่โต 1% ทำไมผมจะเอาเข้าหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราลองมาดู Tisco กันนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยครับนี่นั่งทำให้ดูทีละตัวเลยนะ Tisco เนี่ย 24,000 ล้านนะครับ 22,000 21,000 20,000 17,000 ตรงนี้เนี่ยผมตีไปน่าจะ 23,000 ก็ถือว่าไม่ได้โตนะรายได้ไม่ได้โตเท่าไรกำไร 7,200 6,000 6,700 7,200 5,500 เนี่ยน่าจะมีสักประมาณ Tisco ของจริงปีนี้ออกมา7,300 ก็ถือว่าตามประมาณการเนาะคือไม่ได้โตอย่างมีนัยสำคัญเท่าไรนะครับแต่ข้อดีของหุ้นตัวนี้ที่แบบหลายคนชื่นชอบมากๆคือปันผลเขาแรงครับประมาณตีไปเลขกลมๆ 8% นั่นเองในขณะที่ Price to Book ถ้าคุณเทียบกับหุ้นที่ผ่านมาที่เมื่อกี้เราเปิดจะเห็นว่า Price to Book เขาโหดที่สุดเลยนะ1กว่าเกือบ2เท่ากันเลย PE ก็วิ่งอยู่ประมาณ10ผมเลยมองภาพว่าหุ้นตัวนี้ตอนนี้ไม่ถูกแน่ๆจริงหรือเปล่าก็ลองมาดูทรงกราฟกันครับนี่ครับ Tisco คุณจะเห็นว่าอยู่เหนือ EMA 200อย่างชัดเจนแล้วไม่พอครับถ้าคุณลากในอดีตมาดูจะเห็นว่าตอนนี้คือยอดเลยนะครับการซื้อหุ้นตัวนี้ก็จะค่อนข้างเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า Tisco ผมข้ามไปก่อนยังไม่ได้รีบร้อนอะไรคือชอบตรงปันผลเนาะแต่ว่าอาจจะยอมดร็อปลงมาหน่อยนะครับเพื่อหาตัวที่มันดูเซฟแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดครับของกลุ่มแบงก์นะครับว่าในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยตัวที่ดูน่าสนใจก็จะเหลืออยู่แค่4ตัวซึ่งเป็นแบงก์ใหญ่ทั้งนั้นเลยในรอบนี้ก็คือมี BBL มี KBank มี SCB มี Bay แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำอีกครั้งนะว่าคุณจะต้องไปประเมินและตัดสินใจด้วยตัวของคุณมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนครับว่าสิ่งที่ผมประเมินนะผมประเมินไล่ให้ดูทีละตัวตามมุมมองส่วนตัวของผมเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณควรจะมองแบบไหนยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณประเมินแล้วคุณถูกใจคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นในระยะยาวคุณก็ตัดสินใจได้เลยแต่อย่าลืมนะครับหลักการคอนเซปต์ของผมคือถูกดีมีปันผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนครับพอใช้หลักเกณฑ์ตรงนี้แล้วเอามาวิเคราะห์ทุกอย่างมันก็จะเรียบง่ายไม่ต้องทำอะไรมากมายแต่สุดท้ายแค่ติดตามกิจการในระยะยาวกันให้ดีนะครับสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งก็แล้วกันนะครับด้วยการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักแบบรัวๆกันไปเลยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับแล้วถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณอยากจะเข้ามาจอยกันในห้องลับนักลงทุนนะครับซึ่งมันเป็นเสมือนกับห้องคัดหุ้นแล้วก็แชร์แนวคิดต่างๆหรือสถานการณ์ต่างๆให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มด้วยเช่นเดียวกันสามารถสมัครทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดโดยพิมพ์คำว่าห้องลับได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่สะดวกเข้าห้องลับนักลงทุนคุณอยากจะแค่เรียนผ่านวิดีโอแต่อยากได้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้ที่แบบเป็นวงในจริงๆอะไรเงี้ยตามมุมมองส่วนตัวของผมนะคุณก็สามารถเลือกสมัครเป็นสมาชิกได้ด้วยเหมือนกันนะครับกับห้องเรียนวงในนะครับแค่กดสมัคร Membership นะครับที่ลิงก์ด้านใต้ที่ผมแปะเอาไว้ตรง description ได้เลยนะครับผมเลือกเอานะครับจะเข้ามาเจอกันถามตอบกันสดๆเจอตัวกันเป็นๆแบบนี้ในห้องลับนักลงทุนหรือจะเรียนผ่านวิดีโอที่เป็นข้อมูลวงในนะครับและอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลย
ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม